อะไรที่ทำให้ความคิดถึงและความห่วงใยในใจไม่จางอะไรที่ทำให้ความอ้างว้างและความห่างไกลกลายเป็นความใกล้เปลี่ยนมุมที่เคยเหน็บหนาวให้มีเรื่องราวอบอุ่นหัวใจอะไรเริ่มเปลี่ยนไปเพราะเนสกาแฟ